สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอน4ลิตรบรรจุเครื่องปรุงอาหารครับซึ่งตัวแกลลอนเนี้ยจะมีลักษณะของเนื้อหนานะครับแล้วทีนี้ด้วยคุณสมบัติของเขาก็คือนำกลับมาใช้งานกันได้อีกครับทีนี้จะใช้งานภายในครัวเรือนกันครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอนพลาสติกครับผม